วัสดีค่ะมินนี่จีไอดอลค่ะก็ตอนเด็กๆแต่ละช่วงก็เป็นเด็กที่ต่างกันตามวัยค่ะอย่างตอนเด็กๆอย่างเช่นตอนป .1 ถึงป .4 ก็คือเป็นเด็กเรียบร้อยตั้งใจเรียนเป็นหัวหน้าห้องแล้วก็พอขึ้นมาสักป .5 ป .6 จนถึงม .1 เนี่ยเริ่มกำลังเป็นวัยซนค่ะเริ่มติดเพื่อนแล้วก็ไม่ค่อยตั้งใจเรียนก็จะชอบโดนคุณพ่อคุณแม่บ่นบ่อยๆว่าทำไมเกรดตกช่วงม .3 จนถึงมปลายก็จะเป็นช่วงที่กลับมาตั้งใจเรียนเพราะว่าเตรียมตัวจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยก็ต้องรักษาเกรดอะไรเงี้ยค่ะส่วนเรื่องกิจกรรมก็เป็นเด็กกิจกรรมก็คือเชียร์ลีดเดอร์รัมเมเยอร์ละครเวทีก็คือจะเข้าร่วมตลอดค่ะก็ตอนเด็กๆนะคะความจริงหนูก็ฝันอยากเป็นหลายๆอย่างแต่อาชีพนักร้องเนี่ยเป็นอาชีพที่อยากเป็นตั้งแต่เด็กแล้วจนโตก็ยังอยากเป็นอยู่แต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นไปได้ยากตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังมากว่าจะได้แบบมาเป็นนักร้องจนถึงที่เกาหลีมาถึงจนจุดนี้ได้อะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกเหมือนเป็นความฝันเป็นจริงแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ทำสิ่งที่เราอยากทำทุกวันนี้ก็รู้สึกตั้งแต่หนูได้เดบิวต์ก็ความฝันของหนูเป็นจริงแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่เราอยากลองทำมาตั้งแต่เด็กค่ะพอหนูได้เดบิวต์ปุ๊บก็ได้ทั้งร้องเพลงเต้นแล้วก็ได้แสดงบนเวทีได้พบเจอแฟนๆอย่างที่เราคาดหวังไว้แล้วก็ได้มีโอกาสทำงานด้านอื่นๆด้วยอย่างเช่นการแสดงค่ะเพิ่งได้ลองเล่นซิทคอมแล้วก็ได้ถ่ายแบบได้ลองถ่ายโฆษณาคือมันเป็นงานที่เราแบบตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายมากๆแล้วก็รู้สึกว่ายังอยากลองทำงานอย่างอื่นด้วยอย่างเช่น MC ถ่ายแบบแนวใหม่ๆอยากลองเขียนเพลงแนวที่เรายังไม่เคยทำแล้วก็ยังอยากแสดงหนังหรือว่า acting character ต่างๆที่เรายังไม่เคยลองค่ะก็เป็นละครเป็นซิทคอมเรื่องแรกเป็นการแสดงครั้งแรกในชีวิตของหนูเลยค่ะคาแรคเตอร์ชื่อว่ามินนี่ก็คือเป็นชื่อของหนูเองแต่ว่าเป็นคาแรคเตอร์ที่ develop มาจากความเป็นตัวตนของหนูจริงๆแต่ว่าเป็นมินนี่ในเวอร์ชันที่เยอะมากๆอย่างเช่นหนูก็คือตัวจริงหนูชอบแต่งตัวชอบรักสวยรักงามอยู่แล้วแต่ว่าในเรื่องก็คือจะเป็นมินนี่ที่แต่งตัวอลังการจัดเต็มตลอดเวลาไม่ว่าจะทุกสถานการณ์ใดฉันต้องสวยไว้ก่อนแล้วก็เป็นคนที่รักสวยรักงามมากๆติดโซเชียลมีเดียชีวิตจริงก็คือหนูก็ติดระดับหนึ่งค่ะแต่ว่าในเรื่องก็คือติดมากคือจะเห็นหนูถือโทรศัพท์ตลอดเวลาจะเห็นหนูแบบไม่สนใจใครหนูจะมีโลกส่วนตัวเล่นโทรศัพท์ของหนูอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็เป็นคนที่พูดทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิดอะไรปุ๊บเราพูดเลยแบบนี้ค่ะค่ะมินนี่ก็อยากจะขอฝากผลงานอัลบั้มล่าสุดของ G Idol นะคะชื่ออัลบั้มว่า I Burn ค่ะเป็นมินิอัลบั้มที่พวกเรามีส่วนร่วมในการคอมโพสเพลงทุกๆเพลงเลยนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ฟังกันเยอะๆนะคะค่ะแล้วก็มินนี่เพิ่งมีผลงานซีรีส์ซิทคอมล่าสุดนะคะทาง Netflix ชื่อเรื่องว่า So Not Worth It หรือว่าวัยใสๆหัวใจสุดเปิ่นนะคะยังไงก็ฝากติดตามกันเยอะๆนะคะรับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะมินนี่เพิ่งเปิด account Instagram ส่วนตัวค่ะ @min.nisha ยังไงก็ฝากไป follow แล้วก็ไปกดไลค์กันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย